ล่ะคะคุณกวงน้ำชาเหรอคะไม่ใช่น้ำชาหรอกนี่เหล้าจีนอย่างดีเลยนะค่ะเดี๋ยวลองชิมสิไม่ดีกว่าค่ะลำยองกินไม่เป็นอ่ะไม่เคยกินด้วยอ่ะไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะแต่แม่ของลำยองสอนเอาไว้นะคะ ผู้หญิงกินเหล้าเมายาไม่ดีหรอกค่ะมันดูไม่งามนี่ลำยองก็ไม่ต้องกินถึงขนาดเมาสิลำยองไม่รู้อะไรนะผู้หญิงเวลากินเหล้านิดๆพอแก้มแดงๆเนี่ยน่ารักใช่หรอคะขมมากเลยค่ะค่อยๆทานสิขอตัวแป๊บนึงนะ